สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องคิวเปเปอร์มาเช่นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับปั้นดินน้ำมันเป็นรูปหมีคู่มะมงนะครับเพื่อเป็นต้นแบบสำหรับงานเปเปอร์มาเช่นะครับก่อนจะไปรับชมนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโดยผมก็จะใช้ดินน้ำมันในการปั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูรูปประกอบอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับหลังจากที่ปั้นขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับก็เก็บรายละเอียดเนาะเก็บรายละเอียดตกแต่งผิวให้มีความสวยงามเรียบเนียนคมชัดนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นต้นแบบสำหรับงานเปเปอร์มาเช่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ